ที่เราสักคนนะครับพี่ทานเลยหรือว่ากลับบ้านครับเท่าไหร่69 บาทครับ69ครับ
แล้วเผาเลยแต่ว่าบางเตาย่างเราประเด็นหน่อยนะครับโอเคอันนี้เป็นฟักทองใบเตยแล้วก็หอมใบเตยครับแต่ว่ารสชาติมันก็แตกต่างนะพี่เอาเป็นรวมไหมฮะหรือว่าสองสีเขียวกับม่วงโอเค
ครับ